เออเออสวัสดีครับOkay, let's go. แบบเริ่มเลยนะครับครับผมเออวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องเครื่องเครื่องฉีดสารทึบรังสีของฟีคาวแบบ1หัวฉีดนะครับรุ่นC20สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการติดตั้งเครื่อง แล้วก็การควบคุมการทำงาน การบำรุงรักษาแบบป้องกัน การบำรุงรักษาแบบแก้ไข แล้วก็หัวข้อสุดท้ายเราจะเรียนเกี่ยวกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับทั้งหมดก็คือห้าหัวข้อ Il dit, est-ce que nous sommes en ที่ train ที่เราจะ activer le truc page? Il a activé. Il a donné des instructions comment les faire. Là-bas, pas ici. Ici, là, il avait donné. Comment il a dit? Là. Il y a des onglets, il faut rentrer. J'aimerais vous montrer comment configurer le sous-titrage traduit en direct dans Zoom. Baisse la configuration. เรามาเริ่มกันต่อในหัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับ Des options. My speaking เกี่ยวกับ language. การเอ่อ Lorsque vous posez l'absent langage, ça indique à Zoom d'afficher le sous-titrage traduit en français. Voici les informations. แค่ปิดไมค์ได้ไหมครับรู้สึกว่าเสียงมันจะรบกวน À côté du bouton CC, activer et écrire. รบกวนโอเคครับขอบคุณครับหัวข้อแรกจะเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับสำหรับการติดตั้งเอ่อเราจะมีอยู่ส่วนส่วนก็คือว่าส่วนที่เป็นหัวอินเจ c เตอร์เราจะติดไว้ในห้องเอ็กซเรย์ส่วนที่เป็นหน้าจอกับตัวควบคุมหลัก เราจะติดตั้งไว้ในห้องควบคุมนะครับ แล้วก็จะมีการเดินสายระหว่างหัวฉีดไปที่ตัวควบคุมหลัก แล้วก็มีการเดินสายจากตัวควบคุมหลักไปที่หน้าจอ หลังจากนั้นเราก็จะต่อไฟ220โวลต์เข้าไป ก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยรูปภาพนี้แสดงให้เห็นถึงการติดตั้งของทั้งสองห้องภาพนี้คือในห้องควบคุมเราจะเห็นจออยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวควบคุมหลักอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์เราจะเห็นหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างทั้งสองห้องเราก็ลากสายเชื่อมต่อเข้าหากัน ภาพนี้แสดงให้เห็นของการเชื่อมต่อระหว่างหัวฉีดข้ามไปอีกห้องหนึ่งนะครับ เราจะเห็นสายเนี่ยลากข้ามทะลุไปอีกห้องหนึ่ง อันนี้ในห้องควบคุมจอทั้ง3อันนี้เป็นของเอ็กซเรย์
ส่วนจอของ injector จะอยู่ทางด้านนี้นะครับในส่วนของวิธีการควบคุมเครื่อง เราก็จะดูอันนี้เป็นปุ่มกดที่หัวฉีด จะมีปุ่มทดสอบ ปุ่มฉีด แล้วก็ปุ่มเอ่อป้อนเติมยาอัตโนมัติ ปุ่มพร้อมฉีด ปุ่มไล่แอร์ ปุ่มเดินหน้า ปุ่มกดหยุดฉุกเฉิน แล้วก็หน้าจออันนี้จะไว้สำหรับแสดงปริมาตร แสดงปริมาตรที่เหลือในกระบอกไซลิงค์สำหรับแต่ละปุ่มก็จะมีการทำงานต่างกันนะครับ อย่างเช่นปุ่มไล่แอร์ ถ้าเรากดปุ่มไล่แอร์ปุ๊บกระบอกฉีดมันก็จะขับเดินหน้าทำการไล่แอร์ที่อยู่ในกระบอก แล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อยนิ้ว มันก็จะหยุดการทำงานนะครับ ส่วนปุ่ม forward ก็ทำงานคล้ายกัน แต่ว่ามันจะเดินด้วยอัตราที่ไวกว่า ปุ่ม auto fill ก็ไว้สำหรับเติมยา หลังจากที่เรากดปุ่มนี้ตัวกระบอกจะถอยหลัง แล้วก็เติมเอ่อยาเข้าไปในกระบอกโดยอัตโนมัตินะครับ ปุ่มหยุดฉุกเฉิน เอาไว้ในกรณีที่มีเหตุการณ์ไม่ปกติ พอเรากดเครื่องก็จะหยุดการทำงาน อันนี้เป็นหน้าจอคอนโทรลเราจะเห็นว่าหน้าจอนี้จะแสดงปริมาตรที่เหลือในกระบอกซีลิงค์แล้วก็ปริมาตรของยาที่ฉีดไปแล้ว เวลาในการฉีด ส่วนที่ด้านจอด้านล่างนี้จะเป็นกราฟแสดงเพชเชอร์แสดงแรงดันของการฉีด แล้วก็ส่วนบนอันนี้เป็นการตั้งค่าว่าในแต่ละเฟสของการฉีดเราจะให้ฉีดเร็วเท่าไหร่ แล้วก็จะตั้งปริมาตรในการฉีดเท่าไหร่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะตั้งให้เครื่องหยุดในการฉีดได้เป็นเวลาที่ต้องการ อันนี้ก็คือการตั้งค่าหน้าจอ อันนี้เป็นการตั้งค่าพารามิเตอร์สำหรับการตั้งค่าพารามิเตอร์เราสามารถที่จะกำหนดอัตราของการไล่แอร์อัตราต่ำของการเอ่อปริมาณของการไล่แอร์ได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะกำหนดเอ่ออัตราความเร็วของการทดสอบรวมไปถึงปริมาตรในการฉีดทดสอบได้ด้วย ซึ่งอันนี้จะอยู่ที่หน้าจอตั้งค่าของพารามิเตอร์เอ่อภาพนี้แสดงให้เห็นคู่มือการใช้งานแบบย่อที่ทำเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นภาษาไทยซึ่งสามารถให้ผู้ใช้ดูวิธีการใช้งานอย่างรวดเร็วได้ ภาพนี้แสดงถึงหลังจากที่เราติดตั้งแล้วเราก็จะมีการฝึกให้เจ้าหน้าที่ห้องเอ็กซเรย์สามารถใช้เครื่องได้เอ่ออย่างคล่องนะครับเราก็ต้องบอกวิธีการว่าจะควบคุมเครื่องได้อย่างไรทั้งในส่วนของหัวฉีดแล้วก็ตัวจออันนี้เป็นการใช้งานจริงแล้วนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มฉีดกับคนไข้จริงอันนี้ถ่ายจากห้องควบคุมไปที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับอันนี้เราจะมาถึงส่วนตอนที่3ก็ในส่วนของการบำรุงรักษาแบบป้องกันซึ่งปกติเราจะทำทุก6 เดือนหกหกเดือนซิกมัน6 เดือนนะครับ
อ่าเครื่องมือที่เราใช้หลักๆก็จะมีประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เบอร์ 5มีไขควงแบบฟิลิปแล้วก็ไขควงแบบแบนนะครับแล้วก็เราก็จะต้องมีมัลติมิเตอร์มีเอ่มิเตอร์สำหรับวัดแรงดันเพชเชอร์เกจสำหรับวัดแรงดันแล้วก็จะมีพวกหัวแรงพวกเครื่องมือต่างๆรวมไปถึงเราจะต้องมีกระบอกตวงปริมาตรด้วยนะครับเพื่อที่จะไว้ทดสอบสำหรับขั้นตอนการทำบำรุงรักษาแบบป้องกันก็จะมีอยู่4ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการตรวจสอบด้วยตาvisual inspection ขั้นขั้นตอนที่2ก็คือการตรวจสอบหน้าที่ของเครื่อง function test ขั้นตอนที่3ก็คือการตรวจสอบความแม่นยำ accuracy test แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปรับแต่งเครื่องให้ทำงานได้ถูกต้อง ก็คือการ calibration ทั้งหมดก็คือ4ขั้นตอนสำหรับการทำบำรุงรักษาแบบป้องกัน preventive maintenance นะครับในการทำ preventive maintenance ในการทำการบำรุงรักษาแบบป้องกัน เราจะมีแบบฟอร์มขนาดกระดาษ A4 2แผ่นนะครับก็คือแผ่นที่1กับแผ่นที่2สำหรับแผ่นที่1ในส่วนบนสุดเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องว่าเครื่องเนี้ยมีหมายเลขเครื่องเท่าไหร่วันที่เราทำการทดสอบชื่อของโรงพยาบาลเอ่อซอฟต์แวร์ที่ใช้งานกับตัวเครื่องอุณหภูมิการทำเนี้ยเป็นการทำสำหรับเครื่องใหม่หรือว่าเป็นการตรวจสอบทุก6 เดือนเราก็จะทำการขีดเครื่องหมายรวมไปถึงตัวเลขของคอนโซลสวิตช์ต่างๆซึ่งเราก็ต้องเรคคอร์ดเอาไว้นะครับในส่วนที่2จะเป็นการทำ accuracy test ก็คือการทดสอบความแม่นยำการทดสอบความแม่นยำก็คือเราจะตั้งค่าอัตราการฉีด อัตราการฉีดรวมไปถึงปริมาตรของการฉีดที่ค่าต่ำแล้วก็อัตราการฉีดกับปริมาตรของการฉีดที่ค่าสูงหลังจากที่ตั้งแล้วเราก็ทำการฉีดจริงแล้วเราก็จะทำการบันทึกเวลาของการฉีดทั้ง2อัตรารวมไปถึงปริมาตรที่เราบันทึกไว้ในกระบอกตวงเมื่อเราบันทึกค่าเวลากับปริมาตรแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาคำนวณค่าอัตราการไหลได้ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบอัตราการไหลที่คำนวณได้กับอัตราการไหลที่เราตั้งถ้าสมมุติว่าทั้ง2ค่านี้ต่างกันไม่เกิน10%ก็แสดงว่าเครื่องทำงานปกติอันนี้คือการทดสอบว่าเครื่องยังทำงานได้ปกติหรือไม่ ส่วนการทดสอบค่าความแม่นยำอันที่2ก็คือการทดสอบค่าแรงดันก็คือเราจะตั้งปริมาตรตั้งค่าอัตราการฉีดแล้วก็ตั้งค่า pressure limit หลังจากนั้นเราก็จะทำการบันทึกค่าค่าแรงดันที่แสดงที่หน้าจอลงในช่องนี้กับค่าแรงดันที่เราวัดได้จากอุปกรณ์วัดแรงดันลงในช่องนี้แล้วเราก็เปรียบเทียบทั้งสองค่าว่าต่างกันไม่เกินบวกลบ10%ถ้าสมมุติว่าทั้งสองค่าต่างกันไม่เกิน10%ก็แสดงว่าเครื่องทำงานได้ปกติสไลด์นี้จะแสดงให้เห็นถึงเครื่องมือที่เราใช้ในการทดสอบความแม่นยำที่เราเห็นตัวนี้เป็นตัววัดแรงดัน pressure gauge ตัววัดแรงดันเราจะใช้แบบ
ที่เป็นดิจิตอลหรือแบบเป็นอนาล็อกก็ได้ทั้งสองแบบ ส่วนกระบอกตวงที่เราเห็นอันนี้ไว้สำหรับวัดปริมาตรที่ฉีด และก็อันสีเหลืองนี้คือนาฬิกาจับเวลา เมื่อเราสามารถวัดปริมาตรและจับเวลาได้ เราก็สามารถที่จะเอามาคำนวณอัตราการไหลได้ อันนี้คือแนวคิดของการทดสอบความแม่นยำนะครับ ส่วนสไลด์นี้เป็นไดอะแกรมของการวัดนะครับก็คือว่าเราจะมีสายต่อเส้นหนึ่งไปที่ตัววัดแรงดันอีกเส้นหนึ่งเราต่อจากกระบอกไซลิงค์เข้าไปที่กระบอกตวงวัดปริมาตรโดยที่เราจะต้องต่อผ่านเข็มเบอร์21 needle number 21G เข็มเบอร์21นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวบล็อกไม่ให้อัตราการไหลเร็วเกินไปทำให้ไม่เกิดแรงดัน เราจะต้องมีเข็มหนึ่งอันต่อไว้เพื่อที่จะให้เครื่องเนี้ยมันมีแรงดันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราบันทึกข้อมูลโดยทั่วไปแล้วทำการตรวจสอบค่า accuracy แล้วต่อไปก็เป็นส่วนของการตรวจสอบด้วยตาvisual inspection ก็คือเราจะทำการตรวจสอบว่าเครื่องเนี่ยมันมีรอยแตกหักชำรุดเสียหายตรงไหนหรือไม่นะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันไม่มีความเสียหาย ตัว injector arm จากทั้งฝาบนและฝาล่าง หลังจากที่เราตรวจสอบด้วยตาว่าinjector ไม่มีความเสียหายแล้วเราก็ทำการเอ่อขีดเครื่องหมายถูกไว้ที่หัวข้อนี้ แล้วก็เราก็ทำการตรวจสอบไปทุกๆหัวข้อจนครบนะครับ อย่างเช่นว่าอันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าตัวสวิงอาร์มยังสามารถที่จะเคลื่อนขึ้นลงได้อย่างปกติแล้วก็อย่างราบรื่น หลังจากที่เราตรวจสอบสวิงอาร์มแล้ว เราก็ทำการติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำต่อไปก็คือการตรวจสอบฟังก์ชันเทสก็คือการตรวจสอบว่าเครื่องยังทำงานได้ปกติหรือไม่ อย่างเช่นหัวข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้กดปุ่ม forward ตัวแกนขับเนี่ยก็จะต้องเคลื่อนที่อย่างอัตโนมัติ แล้วก็หยุดแล้วก็เอ่อปริมาตรที่แสดงที่หน้าจอจะต้องเป็นศูนย์ อันนี้ก็คือการตรวจสอบฟังก์ชันของเครื่องว่ายังทำงานได้ปกติหรือไม่ เมื่อเราตรวจสอบแล้วเราก็ทำเครื่องหมายถูกไปที่หน้าหัวข้อในแต่ละหัวข้อที่เราทำการตรวจสอบ ถัดมาก็คือการคาลิเบตคือการปรับแต่งนะครับการคาลิเบตมีทั้งหมดสามหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งก็คือการคาลิเบตปริมาตรหัวข้อที่สองก็คือการคาลิเบตหน้าจอหัวข้อที่สามก็คือการคาลิเบตแรงดันนะครับจะมีทั้งหมดสามหัวข้อ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งการปรับแต่งปริมาตรvolume calibration ก็ในกรณีที่การฉีดเนี่ยเราพบว่าปริมาตรเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับเราก็จะจำเป็นที่จะต้องทำการ calibrate ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยเราก็กดไปที่ system นะครับ system อยู่ตรงข้างล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็กดตรง calibration ตรงนี้นะครับ calibration แล้วก็เราก็กด start นะครับก็คือตรงนี้กด start พอเรากด start ปุ๊บเอ่อหัวฉีดมันก็จะเคลื่อนไปหน้าแล้วก็ถอยหลังในขณะเดียวกันก็จะมีปริมาตรแสดงอยู่ตรงนี้หลังจากที่ค่าแสดงว่า 0.0
มันก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการทำปรับแต่งโวลูมปรับแต่งปริมาตรการปรับแต่งอันต่อไปก็คือการปรับแต่งหน้าจอ Touch Screen Calibration ในกรณีที่หน้าจอไม่เสถียรเราก็จะทำการปรับแต่งนะครับวิธีการก็คือว่าให้ไปที่หน้าจอหลักแล้วก็กดตรงบริเวณพื้นที่ที่ไม่มีอะไรไปประมาณ30 ครั้งมันก็จะมีเอ่อ ป๊อปอัพขึ้นมาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะทำการปรับแต่งหลังจากนั้นเราก็ปิดเปิดเครื่องทำการรีบูตแล้วก็หน้าจอสำหรับการคาลิเบรตก็จะปรากฏขึ้นตามนี้นะครับเป็นหน้าจอคาลิเบรตส่วนการปรับแต่งแรงดัน pressure calibration จะมีอยู่2 วิธีวิธีที่1ก็คือใช้วิธีแบบเอ่อ factory ใช้วิธีการปรับแต่งตามที่โรงงานใช้มาเลยกับวิธีที่2ก็คือการป้อนค่าpressure coefficient เข้าไปนะครับจะมีทั้งหมด2 วิธีวิธีที่1ก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ Service Mode นะครับแล้วก็เอ่อทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆมันจะมีบอกว่าเอ่อหลังจากที่หน้าจอขึ้นเลข888แล้วก็ให้เราปล่อยมือแล้วก็กดเลือก P1 โปรแกรมหนึ่งนะครับพอเรากดเลือกโปรแกรมหนึ่งปุ๊บเราก็จะเข้าสู่การปรับแต่งด้วยวิธีการของโรงงานเอ๊ะ เราก็กดเราก็กด inject ไปเรื่อยๆกด inject ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึง P6 นะครับเราใส่เติมน้ำเข้าไปในกระบอกซีลิงปริมาณ100ซีซีแล้วเราก็เปิดเครื่องนะครับทำการกดปุ่มไล่แอร์แล้วก็อ่านค่า pressure ใน pressure gauge ให้ได้ประมาณ2เมกะปาสกาลหรือประมาณ290 psi ก็จะเป็นการปรับแต่งแรงดันด้วยวิธีของโรงงานได้เรียบร้อยนะครับซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องมีpressure gauge ในการวัดค่าแรงดันส่วนวิธีที่2ก็คือการบันทึกค่าปกติเวลาที่เครื่องออกจากโรงงานเนี่ยหลังจากที่เราปรับแต่งแล้วเนี่ยเราจะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งที่เรียกว่า pressure coefficient บันทึกเอาไว้ที่โรงงานสมมุติว่าเราไม่มี pressure gauge เราไม่สามารถที่จะใช้วิธีเดียวกันกับโรงงานได้เราก็สามารถที่จะป้อนค่าpressure coefficient เข้าไปในตัวเครื่องเป็นการเอ่อปรับแต่งค่าแรงดันได้นะครับวิธีการก็คือว่าเราไปที่หน้าจอ เราไปที่หน้าจอใส่เอ่อตั้งหน้าจอตั้งค่าโปรโตคอลนะครับไปที่นั่งหน้าจอตั้งค่าโปรโตคอลเสร็จแล้วเราก็ใส่เอ่ออินใส่ข้อมูลเข้าไปYBP แล้วก็เป็นตัวเลขซึ่งตัวเลขอันเนี้ยคือค่า pressure coefficient นะครับ ตัวเลขอันเนี้ยนะฮะคือ pressure coefficient หลังจากที่เราใส่ค่า pressure coefficient แล้วเราก็กดปุ่ม save ก็จะเสร็จสิ้นการปรับแต่งค่าแรงดันด้วยวิธีการ compensation ด้วยวิธีการชดเชยค่า pressure coefficient ส่วนที่4นะครับเราจะพูดถึงการบำรุงรักษาแบบแก้ไขนะครับในส่วนของการบำรุงรักษาแบบแก้ไขเราจะมีหัวข้อทั้งหมด3หัวข้อ
หัวข้อที่หนึ่งจะอธิบายถึง block diagram ไดอะแกรมแผนผังนะครับแผนผังของตัวเครื่องเราจะอธิบายถึงวิธีการถอดประกอบ แล้วก็วิธีการแก้ไขtroubleshooting รวมไปถึง error code ต่างๆนะครับเรามาดูอันที่หนึ่งก่อน block diagram อันนี้เป็นblock diagram ของเอ่อจอของสกรีนของหน้าจอนะครับในหน้าจอเนี่ยเอ่อในอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในอันที่หนึ่งก็เป็นวงจรเป็นแผงวงจรอันที่สองก็เป็นจอทัชสกรีนส่วนอุปกรณ์เล็กๆพวกนี้ก็เป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่อุปกรณ์ภายนอกแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดการเชื่อมต่อระหว่างหน้าจอกับแผงเนี่ยก็จะมีสายไฟเดินเชื่อมต่อเข้าหากันรวมไปถึงสายต่อที่จะไปต่อเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ภายนอกด้วยอันนี้คือบล็อกไดอะแกรมของตัวคอนโซลอันนี้เป็นบล็อกไดอะแกรมของหัวฉีดนะครับในหัวฉีดอุปกรณ์ที่สำคัญตัวที่หนึ่งก็คือมอเตอร์ อันนี้คือมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตรวจจับแรงดัน ตัวถอดรหัส ตัวตรวจจับตำแหน่ง ตัวตรวจจับตำแหน่งจะมีสองตัว ก็เป็นตัวที่อยู่ด้านบนกับตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีแผงวงจร ส่วนสายไฟที่ต่อเนี่ยเราก็จะต่อไปที่หัวฉีด เราจะต่อไปที่หัวฉีด สายไฟที่ต่อไปที่หัวฉีดจะมีทั้งหมด9เส้นนะครับจะมีทั้งหมด9เส้น4เส้นเนี้ยจะมาจากวงจรอันนี้4เส้นซึ่งคือ RS 485 4เส้นนะครับแล้วก็จาก4เส้นจะไปจากมอเตอร์อันนี้อีก4เส้นที่มาจากมอเตอร์ต่อไปที่เอ่อ เอ่ออุปกรณ์ที่อยู่ควบคุมนะครับ ตรงนี้สี่เส้น ตรงนี้สี่เส้น แล้วก็มีสายกราวอีก1 เส้น รวมเป็นทั้งหมด9 เส้นนะครับที่จะต่อออกไปที่หัวฉีดต่อไปที่กล่องควบคุม จากหัวฉีดไปที่กล่องควบคุมสำหรับมอเตอร์ที่มี4 เส้นเนี่ยมอเตอร์เราใช้มอเตอร์ที่เรียกว่า stepping motor สเต็ปปิ้งมอเตอร์ก็คือว่ามันจะมีเฟส 1เฟสเฟส 1กับเฟส 2นะครับแต่ละเฟสจะใช้สาย2 เส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจากมอเตอร์ออกไปจะมี4 เส้นfrom the motor four cable อันนี้จะเป็นบล็อกไดอะแกรมของกล่องควบคุมในกล่องควบคุมเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญอันที่1ก็คือเป็นตัวแผงวงจร ส่วนอุปกรณ์สำคัญอันที่2เนี่ยก็จะเป็นเอ่อตัวตัวตัวขับมอเตอร์ตัวขับมอเตอร์driver อันนี้เป็นตัวขับมอเตอร์แล้วก็อันนี้เป็นแผงวงจรหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวที่เป็นAC อยู่ทางด้านนี้นะครับ220โวลต์ AC ผ่านหม้อแปลงเข้าไปที่แผงวงจรแล้วก็จะมีวงจรเอ่อ rectifier กับวงจรควบคุมแรงดันอยู่ในแผงวงจรนี้
ในขณะเดียวกันในเอ่อจากหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์จะมีขดลวด2 ขดนะครับขดที่1จะเป็นโวลต์ต่ำเอาไว้สำหรับให้แผงวงจรส่วนอันที่เป็นโวลต์สูงเนี่ยจะต่อไปให้กับตัวขับมอเตอร์นะครับจากหม้อแปลงจะมีทั้งหมด2 ขดอันนี้ก็คือไดอะแกรมของตัวควบคุม อันนี้เป็นภาพรวมก็คือว่าเราจะมีคอนโซลเราจะมีจอเราจะมีตัวหัวฉีด injector arm แล้วเราก็มีตัวกล่องควบคุมmain control box เอ่อการเชื่อมต่อระหว่างคอนโซลกับ main control box เราจะมีสาย1 เส้นซึ่งภายในเนี่ยจะมีสี่4 เส้นนะครับส่วนตัวหัวฉีดมาที่กล่องควบคุมเนี่ยจะมีสายทั้งหมด9 เส้นนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็คือRS 4854 เส้นเอ่อมอเตอร์4 เส้นแล้วก็สายกาว1 เส้นรวมเป็น9ในขณะเดียวกันระหว่างจอไปที่ตัวควบคุมเนี่ยจะมีสายไฟแค่4 เส้นนะครับก็คือเป็นเฉพาะ RS 485เท่านั้นอันนี้ก็คือจากจอไปที่กล่องควบคุม ก็ลักษณะของบล็อกแรมก็จะประมาณนี้ อันถัดไปก็คือการถอดประกอบซึ่งค่อนข้างที่จะง่าย ก็แค่ถอดสกรูรอบๆเราก็สามารถที่จะเปิดได้รูปที่1เนี่ยเป็นจอนะครับเราแค่ไขสกรูตามเนี่ยทั้งหมด7-8 ตัวแล้วก็เปิดออกมาเป็น2 ส่วนได้ ส่วนตัวกล่องควบคุมก็เหมือนกันนะครับ เราก็แค่ไขสกรูก็จะเปิดออกมาได้เห็นตามรูปนี้ สิ่งที่เราเห็นอยู่ภายใน3 ส่วนสำคัญก็คือหม้อแปลงแผงวงจรแล้วก็ตัวขับมอเตอร์ทั้งหมดจะมีอยู่แค่นี้ส่วนในหัวฉีดก็เหมือนกันเราก็แค่ไขน็อตออกมาแค่รอบๆนี้ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็เห็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในอันนี้ก็คือวิธีการถอดประกอบ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาเครื่องมันชำรุดเราจะแก้ไขอย่างไร เรามาดูส่วนที่1ก่อนส่วนสำหรับในตัวหน้าจอนะครับในส่วนของหน้าจอหลักๆปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คืออันที่1เลยเนี่ยเปิดมาปุ๊บหน้าจอไม่มีอะไรเลยไม่ตอบสนองหน้าจอไม่ตอบสนองอันที่2มีการแสดงผลผิดปกติ อันที่3หน้าจอไม่สามารถที่จะกดปุ่มไม่สามารถที่จะกดควบคุมได้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าไม่มีการสื่อสารระหว่างจอกับตัวกล่องควบคุม ทั้งหมดก็คือสี่หัวข้อ4 หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะครับ เรามากันหัวข้อแรก หัวข้อแรกก็คือหน้าจอไม่มีอะไรเลย หลังจากที่เรากดปุ่มเปิด นะครับอันนี้เนี่ยเอ่อเป็นหัวข้อแรกก็ออกมาเป็นจอดำๆแบบนี้เลยกดปุ่มแล้วไม่มีอะไรสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือว่าเราจะต้องตรวจสอบแรงดันจากเอ่อคอนโทรลว่าคอนโทรลเนี่ยตัวคอนโทรลเนี่ยส่งโวลต์เตจส่งแรงดันมาหรือเปล่านะครับโดยการใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสอบค่าแรงดัน ถ้าสมมุติว่าวัดแล้วไม่มีแรงดัน ก็แสดงว่าไฟจากpower supply ผิดปกตินะครับแล้วก็อาจจะมาจากสาย AC power cable หรืออาจจะเกิดจากสวิตช์
เกิดจากฟิลเกิดจากหม้อแปลงเกิดจากสายต่อรวมไปถึงตัวเมนวงแผนวงจรหลักก็เป็นไปได้นะครับในกรณีที่เกิดหน้าจอไม่ตอบสนองนะครับซึ่งเราก็ต้องเช็คไปทีละอย่างนะครับเราต้องเช็คไปทีละอย่างเช็คเอ่อสายไฟเช็คแผงวงจรนะครับอันถัดมาในกรณีของการแสดงหน้าจอที่ผิดปกติอันนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่ามันมีเส้นสีขาวพาดกลางหน้าจอเลยอันเนี้ยผิดปกติซึ่งสาเหตุที่เป็นไปได้จะเกิดได้จากสองส่วนส่วนแรกก็คือจากแผงวงจรส่วนที่สองก็เกิดจากตัว LCD สกรีนนะครับซึ่งมันก็มีแค่สองอย่างที่เราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบวิธีง่ายที่สุดก็คือการเอาอันที่ดีอันที่เสียมาติดตั้งสลับกันดูก็จะดูว่าตัวไหนดีตัวไหนเสียอันที่สามก็คือเอ่อทัชสกรีนทำงานผิดปกติในการที่ทัชสกรีนทำงานผิดปกติเนี่ยสาเหตุที่เป็นไปได้อันที่หนึ่งก็คือว่าหน้าจอมันไม่สะอาด เราก็จะต้องทำการทำความสะอาดหน้าจอนะครับอันที่สองถ้าสมมุติว่ามันเกิดกดเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็อาจจะเกิดได้ว่าขอบของตัวจอเนี่ยมันไปกดทับบริเวณหน้าจอทำการแก้ไขโดยการคลายสกรูล็อกหน้าจอออกมันก็จะสามารถที่จะแก้ไข ส่วนอันที่สามเกิดจากเอ่อ Data Error ซึ่งเราที่จะต้องทำการ calibrate หน้าจอนะครับถ้าสมมติว่าเราทำความสะอาดแล้วเราทำการคลายสกรูแล้วเราทำการ calibrate จอแล้วก็ยังไม่หายวิธีสุดท้ายก็คือการต้องเปลี่ยนจอนะครับอันสุดท้ายก็คือว่าทำการเปลี่ยนจอเลยเพราะว่าเราทำการแก้ทุกอย่างแล้วมันไม่หาย อันหัวข้อที่สี่เอ่อเอ่อ topic number four not three เอ่อหัวข้อที่สี่ก็คือ communication loss ก็คือการเสียการสื่อสารระหว่างจอกับตัว I just try to fast just maybe allow half an hour to finish ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเอ่อมาถึงหัวข้อที่สี่ในเรื่องของตัวหน้าจอก็คือว่าหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ที่โลโก้เพจไม่ไปไหนนะครับแล้วก็ปัญหาที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือว่าเกิดจากสายต่อระหว่างจอไปที่กล่องควบคุมหรืออาจจะเป็นที่แผงวงจรของตัวจอกับแผงวงจรของกล่องควบคุมนะครับในส่วนของการสูญเสียการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ตัวต่อไปที่อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการเสียก็คือตัวควบคุมด้วยมือตัว hand switch สำหรับ hand switch ก็มีแค่สองตัวก็คืออาจจะเป็นที่หัวต่อหรือไม่ก็เป็นที่ตัว hand switch เองนะครับ ในส่วนของหัวอินเจคเตอร์ในส่วนของหัวฉีดความผิดปกติที่สามารถเห็นได้ก็คือเอ่อตัวจอ LED ที่แสดงค่าปริมาตรผิดปกติไฟแสดงผลผิดปกติปุ่มกดผิดปกติแล้วก็ตัวขับกระบอกผิดปกติก็จะมีทั้งหมด4หัวข้อ
ในส่วนของ LED ผิดปกติก็เช็คนะครับpower supply หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เกิดจากตัวแผงวงจร ในส่วนของไอตัวไฟแสดงผล ตัวไฟแสดงผลถ้าสมมติว่ามันไม่ติดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่power supply ผิดปกตินะครับหรืออาจจะเกิดจากสายต่อระหว่างคอนโทรลบอร์ดกับอินดิเคเตอร์บอร์ดก็คือสายต่อระหว่างแผงควบคุมกับสายต่อของตัวอินดิเคเตอร์เนี่ยมันหลุดเราก็ทำการที่จะเช็คได้หัวข้อถัดไปก็คือว่าตัวแสดงผล LED ผิดปกตินะครับอันนี้ก็คืออาจจะเกิดได้จากตัวแผงวงจรของอินดิเคเตอร์บอร์ดผิดปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ตัวแผงวงจรของหัวฉีดแผงใหญ่ผิดปกติก็สามารถที่จะทำให้เกิดสาเหตุพวกนี้ได้นะครับซึ่งเราก็จะจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบไปทีละอัน ในส่วนของสวิตช์ในส่วนของปุ่มกดนะครับปุ่มกดผิดปกติเรากดปุ่มเริ่มฉีดกดปุ่มเดินหน้ากดปุ่มไล่แอร์แล้วมันไม่ทำงานสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือตัวสวิตช์กดนะครับตัวสวิตช์กดที่เราเรียกว่า membrane switch ตัวนี้เอ่อถ้าสมมติว่ามันกดไม่ติดเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการตรวจสอบก็คือเราไปที่ detection ตรงนี้แล้วเราก็ทำการกดปุ่มที่หัวฉีดทีละปุ่มหลังจากที่เรากดปุ่ม exhaling air ที่หัวฉีดที่หน้าจอมันก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะครับเราก็ทดสอบไปทีละปุ่มทีละปุ่มถ้าสมมติว่าไอหัวฉีดไหนเนี่ยกดปุ่มแล้วมันไม่มีเครื่องหมายถูกมาให้เราอย่างเช่นว่ากดปุ่มไล่แอร์แล้วไม่มีเครื่องหมายถูก ก็แสดงว่าปุ่มไล่แอร์มีปัญหา ซึ่งก็ทำได้โดยการที่เราจะต้องเปลี่ยนแผงสวิตช์นะครับเมมเบรนสวิตช์ในส่วนของเอ่อความผิดปกติที่เกิดจากตัวขับกระบอก สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งอุปกรณ์ที่เป็นแมคานิกแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับบางครั้งเนี่ยตัวคอนทราสต์ตัวสารทึบรังสีมันเข้าไปติดกระบอกติดเฟืองที่อยู่ข้างในมันก็จะทำให้การทำงานของตัวขับกระบอกเนี่ยผิดปกติได้รวมไปถึงบางทีเราจะพบว่าตัวเอ่อเซนเซอร์ตัวเซนเซอร์ของตำแหน่ง position sensor เนี่ยมันอาจจะมี contrast media ตัวเอ่สารทึบรังสีเข้าไปขัดขวางแสงก็ทำให้มันไม่สามารถที่จะขับตัวกระบอกได้อย่างปกตินะครับบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากตัวขับมอเตอร์ไดรเวอร์ตัวขับมอเตอร์ผิดปกตินะครับซึ่งก็แก้ไขโดยการเปลี่ยนตัวขับมอเตอร์รวมไปถึงตัวแผงวงจรของตัวหัวฉีดเองนะครับถ้าสมมติว่ามันผิดปกติเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผงวงจรบางครั้งสาเหตุอาจจะเกิดจากเอ่อแรงดันโวลเตจจาก power supply ผิดปกติ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอ่อเช็คนะครับรวมไปถึงฟิลต่างๆ แล้วก็เอ่อสวิตช์ผิดปกตินะครับฟิลอันนี้จะเป็นตัว2แอมป์แบบขาดช้านะครับ True amp slow bow fill เป็นฟิล2แอมป์แบบขาดช้านะครับ อันนี้ก็คือตัวในส่วนของหม้อแปลงอย่างที่บอกไปทีแรกหม้อแปลงจะมี2 ขดนะครับอันที่เป็น14 โวลต์
AC สำหรับจ่ายให้กับแผงวงจร แล้วก็27โวลต์ AC สำหรับจ่ายให้กับมอเตอร์ ซึ่งถ้าสมมุติเราตรวจสอบกระแสสลับแล้วไม่มีไฟ ก็แสดงว่าหม้อแปลงเสียหายนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบแล้วพบว่าหม้อแปลงมี14โวลต์กับ27โวลต์แต่ว่าไฟ DC ที่อยู่ที่แผงวงจรเนี่ยผิดปกติก็จะเป็นจากตัว rectifier เป็นอาจจะมาจากไดโอดหรืออาจมาจากตัวคาปาซิเตอร์ที่อยู่ในแผงวงจรรวมไปถึง IC ต่างๆ ในส่วนของการสูญเสียการสื่อสาร communication loss บางทีมันก็จะขึ้น error code Ça ne sera pas prêt, E75 je vais voir, j'ai repris ici. นะครับE25 อันนี้ก็คือการเสียการสื่อสารระหว่างหัวฉีดไปที่กล่องควบคุมแล้วก็จากกล่องควบคุมไปที่จอ ถ้าสมมุติว่าสายต่อมันไม่สื่อสาร มันก็จะอาจจะขึ้นโค้ด E25 นะครับ เราก็ทำได้โดยการเปลี่ยนสายต่อ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนสายแล้วไม่หายเราก็ต้องเปลี่ยนแผงวงจรของคอนโซลแผงวงจรของหน้าจอ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแผงวงจรของกล่องควบคุมนะครับเอ่อบางทีเนี่ยสายมันอาจจะหลวมสายหลวมหลุดหลวมนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะเกิดจากpower supply จ่ายไฟมาผิดปกติ รวมไปถึงแผงวงจรหลักผิดปกติ แล้วก็อันสุดท้ายสำหรับเอ่อการการเคลื่อนของตัวขับไซลิงผิดปกติก็คือเกิดจากกล่องไดเวอร์เองนะครับถ้าสมมติว่ากล่องไดเวอร์เสียเราก็ต้องเปลี่ยนกล่องไดเวอร์นะครับถัดมาเราจะพูดถึง Error Code เอ่อในส่วนของ Error Code นะครับเราก็เวลาที่สมมุติว่าเครื่องมันผิดปกติเนี่ยมันจะมี Error Code ขึ้นมา อันที่หนึ่งเลยก็คือ E09 E09 Error Code นะครับมันจะขึ้นที่หน้าจอ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันขึ้น E09 เนี่ยก็เราก็ต้องเปลี่ยนคอนโซลก็คือแผงอันนี้นะครับ E09 เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับถ้าขึ้น E09 มาเราก็เปลี่ยนตัวจอนะครับสำหรับ E10 ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าถ้ามันขึ้น E10 เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแผงวงจรของหัวฉีดก็คือตัวนี้นะครับ E10 เราเปลี่ยนเซอร์กิตของหัวฉีด E11 ก็เหมือนกันเปลี่ยนแผงวงจรของหัวฉีดนะครับสำหรับ E12 เนี่ยมันเกิดจากตัวตรวจจับตำแหน่งผิดปกติ ซึ่งตัวตรวจจับตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนนะครับตัวตรวจจับตัว E12 เนี่ยอยู่ด้านบน ถ้ามันขึ้น E12 เราก็ให้มาเช็คที่ตัวนี้ อาจจะทำความสะอาด หรือถ้าทำความสะอาดแล้วไม่หาย เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเอ่อเอ่อวงตัวสวิตช์ตรวจจับตัวนี้นะครับ ส่วน E13 ก็คล้ายๆกัน E 13นะครับ E13 13อันนี้เป็นตัวตรวจจับตำแหน่งที่อยู่ทางด้านล่างสำหรับ E16 อันนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีคนไปกดปุ่มที่หน้าจอตรงเนี้ยค้างเอาไว้ถ้าปุ่มใดปุ่มหนึ่งแล้วก็เปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นโค้ด E16 E16 นะครับถ้าใครไปกดปุ่มบนอินเจคเตอร์ค้างไว้มันก็จะขึ้น E16 ก็ถ้าสมมติว่าเช็คแล้วไม่มีใครไปกดค้างก็แสดงว่าปุ่มมันค้างด้วยตัวของมันเองในกรณีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเมมเบรน
สวิตช์ทั้งแผงนี้เลยตัวนี้นะครับแผงสี่เหลี่ยมอันนี้คือเ e มเบรนสวิตช์เราต้องเปลี่ยนทั้งแผงถ้าเช็คแล้วไม่มีใครไปกดปุ่มค้างไว้นะครับสำหรับ E17 E7 Trine E7 Trineมันเกี่ยวข้องกับตัวเอ่อไดเวอร์นะครับไดเวอร์ผิดปกติ ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบว่าเอ่อมันเป็นจากอะไรบางครั้งตัวไดเวอร์เองมันมันไม่ผิดปกติแต่ว่ามันมีตัวอื่นไปทำให้ไดเวอร์ผิดปกติเช่นมอเตอร์ช็อตหรือตัวเฟืองต่างๆตัวเกียร์ต่างๆเนี่ยมันติดขัดรวมไปถึงแผงวงจรต่างๆที่จ่ายไฟให้เกี่ยวข้องกับไดเวอร์เนี่ยผิดปกติมันก็อาจจะทำให้เกิด E17 ได้เหมือนกันดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบไปทีละอย่างสำหรับ E18 18ก็เปลี่ยนแผงวงถ้าสมมุติว่าเกิด E18 แล้วเราทำการรีสตาร์ทไม่หายก็ต้องเปลี่ยนแผงวงจรของตัวกล่องควบคุมหลักนะครับในส่วน E20ก็เหมือนกันเอ่อ E 20ถ้าสมมุติว่าเรารีรีสตาร์ทเปิดปิดเครื่องแล้วไม่หายเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผงวงจรของตัวกล่องควบคุมหลักนะครับE21 E21ก็เปลี่ยนแผงวงจรเหมือนกัน ในส่วนของ E23 E23นะครับก็เกิดจากแรงดันสูงเกินไปในกรณีนี้เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีใครไปบีบสายที่ต่อไปที่คนไข้เราก็อาจจะต้องตรวจสอบเอ่อตัวตรวจจับแรงดันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดจากภายนอกนะครับอาจเกิดจากอุปกรณ์ที่เราใช้ยกตัวอย่างเช่นเอ่อมีคนไปปิดวาล์วไว้หรือว่ามีคนไปบีบสายไว้นะครับมันก็จะเกิดแรงดันสูงเกินไปในส่วนของ E24เนี่ยมันจะเกิดตรงข้ามกับ E23 E24อีกตรงกันข้ามกับE23ก็คือถ้าสมมุติว่าแรงดันเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดแรงดันมันสูงใช่ไหมครับแรงดันมันสูงจนมาชนเส้นสีแดงเนี่ยเกินเส้นสีแดงขึ้นไปนะก็เกิดover pressure แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ๆสายที่ต่อเข้ากับคนไข้เนี่ยมันหลุดสายมันหลุดนะครับแรงดันมันก็จะตกพอแรงดันตกปุ๊บมันก็จะเกิด E24 ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปิดได้นะครับในส่วนของ E25 E25 เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างเมนคอนโทรลเมนคอนแผงวงจรหลักกับแผงวงจรของหน้าจอถ้าสมมติว่าสายเชื่อมโยงเนี่ยสายเชื่อมโยงเส้นนี้กับสายเชื่อมโยงเส้นเนี้ยมีปัญหาระหว่างหัวฉีดระหว่างหัวฉีดหน้าจอหน้าจอแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสื่อสารถึงกันได้มันก็จะเกิดเอ่อ Error Code E25นะครับเกิด Error Code นะครับส่วนสุดท้ายที่ผมจะไปอย่างเร็วๆก็คือในส่วนของการทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ในการอัปเกรดซอฟต์แวร์เราจะทำได้3 วิธีวิธีที่1ก็คือเข้าสู่ debugging mode ก็คือการทำการปรับแต่งแรงดันการปรับการปรับเทียบแรงดันที่ผมได้พูดถึงไปแล้วนะครับในส่วนของการคอนฟิก
configuration ก็พูดถึงในกรณีอย่างเช่นเราจะไปปิดบางบางฟังก์ชันนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะปิดE74 V เราต้องการที่จะปิดนะครับเราต้องการที่จะปิดฟังก์ชันนี้เราก็ต้องมาทำการconfiguration ในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเกรดก็คือว่าเราจะทำการเอ่อบันทึกค่าลอมใน CPU ของอุปกรณ์นะครับเราก็สามารถทำการอัปเกรดซึ่งในส่วนของ CPU เราจะมีทั้งสามCPU เลยก็คือ CPU ที่อยู่ในหัวฉีด CPU ที่อยู่ในหน้าจอแล้วก็ CPU ที่อยู่ในกล่องควบคุมอยู่ในกล่องควบคุมก็มี3 ส่วนนะครับมาส่วนแรกก่อนในการอัปเกรดหน้าจอนะครับก็คือเอ่อเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า J-Link JTAG อันนี้สำหรับกล่องควบคุมกับหัวฉีดนะครับแล้วก็วิธีการก็คือว่าอันส่วนแรกก่อนก็คือในส่วนของหน้าจอก่อนวิธีการอัปเกรดนะครับเราจะบันทึกไฟล์ลงไปในเมมโมรีลงในแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปที่หน้าจอทางด้านหลังแล้วเราก็เปิดปิดเครื่องนะครับเปิดปิดเครื่องแล้วก็กดปุ่มไอที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอหลังจากที่กดปุ่มไอแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงปี๊บดังขึ้นมาประมาณ3 วินาทีก็แสดงว่าเราทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมีไฟล์ที่ชื่อว่า sc injection อันนี้ก่อนนะครับบันทึกลงไปในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้แล้วเราถึงจะทำการอัปเกรดหน้าจอได้ อันที่สองก็คือในส่วนของการอัปเกรดแผงวงจร เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า J-Link ต่อเข้ากับแผงวงจร ส่วนอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสาย USB เส้นนี้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็ต้องมีเอ่อโปรแกรมสำหรับ J-Link JTAG ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีไฟล์ที่ชื่อว่า acd จุด hex ไฟล์นะครับ acb มาจากคำว่า arm control board dot hexagon นะครับ arm control board dot hexagon ไฟล์อันนี้เนี่ยไว้สำหรับอัปเกรดหน้าจอไม่ใช่เอาไว้สำหรับอัปเกรดหัวฉีดนะครับก็โหลดไฟล์เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ทำการกดปุ่ม F7 หลังจากนั้นก็รอจนกระทั่งโปรเซสมันสำเร็จวิธีการเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากซึ่งผมแค่อธิบายว่าเราจะอัปเกรดมันได้อย่างไรแต่ถ้าสมมติว่าถึงวันที่จะต้องอัปเกรดจริงๆแล้วเราจะต้องมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในแต่ละขั้นตอนแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้สำหรับการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวเอ่อกล่องควบคุมก็คล้ายๆกันในส่วนของกล่องควบคุมเนี่ยที่เราจะทำการอัปเกรดไฟล์เนี่ยเราก็จะต้องใช้อุปกรณ์เดียวกันก็คือมี JTAG Link แล้วก็มีมีเอ่อโปรแกรมซอฟต์แวร์สำหรับใช้ในการอัปเกรดของ JTAG แล้วก็จะต้องมีไฟล์ที่ใช้นะครับก็คือ C20 underscore mcb.hex อันนี้ก็คือชื่อไฟล์นะครับmcb มาจาก
main control board hexagon อันนี้คือชื่อไฟล์สำหรับอัปเกรดแผงวงจรของกล่องควบคุมหลักนะครับก็วิธีการก็เหมือนกันก็คือผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า JTAG นะครับก็ผมขอจบการเทรนเพียงเท่านี้นะครับสมมุติว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เครื่องหรือว่าเอ่ออยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้นะครับทั้งผ่านแบบทางมายาแล้วก็ผ่านมาทางผมโดยตรงก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากที่ เอ่อจบการฝึกอบรมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ